อ้นเลโทรไฮไฟนะครับวันนี้มารีวิวกันกับวิทยุระบบ Solid State นะครับก็เป็นระบบทรานซิสเตอร์นะยี่ห้อโคลัมเบียนี่ก็ทำโดยบริษัทดีนอนนะครับตัวนี้เป็นวิทยุกรอบไม้นะเสาอากาศนะครับโอ้โหครบเลยนี่ครับเสาอากาศนะดึงมาได้ยาวๆเลยนะครับด้านหน้ามีอะไรบ้างนะด้านหน้าก็จะมีช่องหูฟังนะครับสวิตช์ออนออฟแบบบิดนะนี่ครับโทนนะครับบาลานซ์แล้วตัวนี้ก็เลือกโฟโน AM FM AFC FM สเตอริโอแล้วก็เทปนะครับตัวนี้เป็นหมุนหาคลื่นนะครับตัวนี้เป็นคลื่น90นะเป็นของญี่ปุ่นนะครับตัวเครื่องสวยกริบๆเลยนะตัวเครื่องสวยมากด้านหลังนะครับตัวนี้ใช้ไฟ100สายลำโพงนะครับสายลำโพงก็จะใช้สายที่เป็นแบบนี้นะก็เสียบเอาอย่างนี้นะครับอันนี้ช่องต่อโฟโนช่องต่อเทปแบบ5 ดินเยอรมันนะครับตรงนี้เป็นสายอากาศนะครับ FM ตรงนี้ที่เลื่อนAM นะครับเรามาดูกันที่ด้านในนะตัวนี้ใช้ถ่านได้นะครับเปิดออกมาโอ้โหอลังการงานสร้างครับระบบ Solid State นะนี่ครับตัวนี้เป็นที่เลือกสายอากาศนะครับสายอากาศก็จะหมุนไปหมุนมาในประมาณนี้ฮะแท่งเฟอร์ไลน์สายอากาศ AM นะครับตัวนี้ที่เลื่อนคลื่นนะครับแก๊กเหล็กแบบตัวใหญ่เลยนะครับภาคขยายใช้ทรานซิสเตอร์แบบตัวกลมๆแบนๆสมัยก่อนนะภาคขยายเป็นระบบ OTLนะครับตัวนี้ใส่ถ่านได้นะครับก็ใส่ถ่านก้อนใหญ่นะครับนี่จะมีรังถ่านอยู่ตรงนี้นะครับตัวเครื่องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะทำมาดีวงจรหนาแน่นนะครับเป็นระบบทรานซิสเตอร์นะครับไม่ใช่ระบบ IC เหมือนแบบสมัยใหม่ตั้งได้โชว์ได้เล่นได้นะครับไม่อายใครนะฮะตัวนี้นะครับเราก็มารีวิวกันให้ดูนะตัวนี้ไม่มีลำโพงในตัวนะครับก็จะต่อลำโพงด้านนอกนะครับตัวนี้เป็นรุ่น TFS 320นะครับโคลัมเบียทำโดยบริษัทดีนอนนะฮะเล่นได้โชว์ได้นะครับตัวนี้นะครับเราขายไม่แพงนะครับในเพจของเรานะครับพูดเลยโชว์ไฮไฟนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ